ประกาศเตือนภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาวันที่ 30 ถึง 31 สิงหาคม 2568 ประเทศไทยกำลังได้รับอิทธิพลจากพายุลูกใหม่ที่เคลื่อนตัวเข้ามาจากทะเลจีนใต้ พายุนี้จะส่งผลให้หลายพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยเฉพาะภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก รวมถึงพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยขอให้ระวังน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก และลมกระโชกแรง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงนี้เพื่อความปลอดภัย ขอให้ทุกท่านติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด เตรียมพร้อมอุปกรณ์จำเป็น และอย่าประมาทต่อสัญญาณเตือนภัยพายุลูกนี้ แม้ไม่ใช่พายุที่รุนแรงที่สุด แต่ก็อาจสร้างความเสียหายได้หากขาดการระมัดระวัง โปรดดูแลตนเองและคนที่คุณรักให้ปลอดภัย